อยู่กับ Digital Break Time Podcast ทุกคนรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราทำคอนเทนต์แล้วแต่ว่าไม่ได้วัดผลมันเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เรายิงปืนแบบไม่เล็งเป้าเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคอนเทนต์ที่ทำออกไปมันส่งผลลัพธ์จริงต่อธุรกิจของเรายังไงบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีข้อดีข้อเสียอะไรในคอนเทนต์ของเราไหมมันตรงใจลูกค้าหรือเปล่าหรือว่ามันตอบโจทย์กับเป้าหมายทางธุรกิจของเราไม่นั่นเองนะครับการวัดผลคอนเทนต์เนี่ยมันก็เลยเป็นขั้นตอนสำคัญมากๆที่คนทำคอนเทนต์แล้วก็ทีมคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีนะครับแล้ววันนี้ผมก็เลยหยิบยกเรื่องของการวัดผลคอนเทนต์มาเล่าให้ทุกคนฟังครับมาเริ่มกันก่อนว่าทำไมการวัดผลคอนเทนต์มันถึงสำคัญเนาะการวัดผลคอนเทนต์เนี่ยมันก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่าถ้าไม่มีการวัดผลเราก็ไม่รู้ว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าการวัดผลคอนเทนต์เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายรู้ว่าคอนเทนต์แบบไหนที่พวกเขาชอบแล้วก็ช่วงเวลาไหนของการโพสต์ของการเผยแพร่ที่มี engagement ดีที่สุดหรือว่ามีประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มีการวัดผลเลยก็ไม่รู้เลยว่าอะไรดีแล้วอะไรควรปรับปรุงนั่นเองครับความสำคัญอย่างต่อมาก็คือมันช่วยปรับกลยุทธ์การตลาดให้แม่นยำขึ้นโดยเฉพาะกลยุทธ์ด้านคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งนะครับเพราะว่าข้อมูลจากการวัดผลเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญเลยที่จะทำให้เรารู้ว่าคอนเทนต์ประเภทไหนได้ผลดีเราก็จะสามารถแบบว่าแบ่งสัดส่วนหรือว่าไปลงทุนในคอนเทนต์ประเภทนั้นมากขึ้นแล้วก็เป็นการลดการสูญเสียทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นบุคคลเวลาหรือว่าเงินทองจากการลงทุนในคอนเทนต์ที่มันไม่ได้ผลด้วยครับตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเห็นว่าคอนเทนต์วิดีโอของเราเนี่ยมันตอบโจทย์กว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าเราก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนในตรงนั้นให้มากขึ้นแล้วก็ไปลดสัดส่วนคอนเทนต์ที่มันไม่ได้ผลลดลงอะไรเงี้ยครับหรือว่าอย่างเช่นในเรื่องของการปรับเวลาการโพสต์เนาะแต่ละธุรกิจก็จะมีช่วงเวลาการโพสต์ที่ต่างกันรวมถึงแต่ละแพลตฟอร์มด้วยเราก็ต้องวัดผลตรงนี้เพื่อมาปรับปรุงเวลาในการเผยแพร่คอนเทนต์ของเราด้วยนะครับความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้มาปรับปรุงคอนเทนต์ของเราให้ตรงกับเป้าหมายธุรกิจได้มากขึ้นด้วยนะครับไอ้ข้อก่อนหน้านี้ก็คือปรับกลยุทธ์ทางด้านการตลาดโดยเฉพาะการสื่อสารเนาะเพื่อให้มันตรงให้มีแบบว่ามี engagement มากขึ้นมีคนเห็นมากขึ้นหรือว่าตรงกับช่วงเวลาของกลุ่มเป้าหมายตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นแต่ความสำคัญข้อนี้ครับคือการที่เราจะได้ข้อมูลที่มาช่วยปรับปรุงกลยุทธ์ในการทำคอนเทนต์ของเราให้มันตอบโจทย์ธุรกิจมากขึ้นอย่างเช่นเรารู้แล้วว่าโพสต์เวลานี้คนเห็นแต่ว่าคนไม่ลงทะเบียนการใส่ CTA ไว้ตรงนี้หรือตรงนั้นเนี่ยแบบไหนเหมาะสมมากกว่าไอ้สิ่งทั้งหมดเหล่านี้ครับการที่เราวัดผลคอนเทนต์เนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นข้อมูลภาพรวมแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับพอพูดถึงความสำคัญไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดผลคอนเทนต์เบื้องต้นที่คนนิยมใช้กันดีกว่านะครับอย่างแรกก็คือการวัดผลคอนเทนต์ในเชิงปริมาณนะครับเพราะว่าการวัดผลเชิงปริมาณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูเป็นตัวเลขเป็นสถิติแล้วก็วัดได้ง่ายเปรียบเทียบได้ชัดเจนตัวชี้วัดหลักๆที่เรามักจะได้ยินก็คือพวก reach view impression engagement แล้วก็ CTR click through rate นั่นเองนะครับอธิบายความหมายให้สั้นๆนะครับเผื่อใครที่ยังไม่คุ้นชินกับคำเหล่านี้นะครับ reach ก็คือขอบเขตในการเข้าถึงคอนเทนต์ถ้า reach สูงก็แปลว่าคอนเทนต์เนี่ยเข้าถึงผู้คนได้มากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสนใจหรือว่ามีการกระทำใดๆต่อไปนะ view หรือ impression เนี่ยมันเป็นจำนวนครั้งที่คอนเทนต์ปรากฏบนหน้าจอของผู้ใช้ตัวเลขตรงนี้ครับมักจะสูงกว่า reach เพราะว่าคนหนึ่งคนอาจจะเห็นคอนเทนต์เดียวกันหลายครั้งได้ครับ engagement ก็คือพวกการมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไลค์การแชร์การคอมเมนต์นะครับมันเป็นตัวเลขที่แสดงระดับการมีส่วนร่วมของผู้ชมถ้าเกิด engagement สูงมันก็แปลว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยดึงดูดความสนใจแล้วก็กระตุ้นให้มี reaction มีปฏิสัมพันธ์นะครับส่วน CTR หรือว่า click through rate เนี่ยมันก็คือการคำนวณจำนวนคลิกหารด้วยจำนวน impression แล้วก็เอาไปคูณด้วย100แล้วมันก็จะได้ตัวชี้วัดที่บอกว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยกระตุ้นให้คนดำเนินการหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างเนี่ยได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับแล้วก็การวัดผลคอนเทนต์อย่างต่อมาก็คือการวัดในเชิงของคุณภาพนะครับเพราะว่าบางทีแม้ตัวเลขมันจะสำคัญแล้วก็มันเปรียบเทียบได้ง่ายเนาะแต่ว่าการวัดผลคุณภาพมันก็ไ
ไม่ควรมองข้ามเหมือนกันเพราะว่าบางคอนเทนต์มี engage ต่ำกว่าอีกอันนึงแต่ว่าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างถูกต้องแล้วก็สร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจให้เราได้ดีกว่าก็เป็นได้ก็จำเป็นต้องมีการวัดผลคอนเทนต์ในเชิงคุณภาพด้วยนะครับมาดูกันว่ามีตัวชี้วัดอะไรบ้างที่เขามักจะใช้กัน1ก็คือคุณภาพของผู้ติดตามครับลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือการที่เรามีผู้ติดตาม 10,000 คนแต่ว่าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราเลยมันก็อาจจะไม่ดีเท่ากับการมีผู้ติดตามแค่ 1,000 คนแต่ว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงพร้อมซื้อพร้อมจ่ายหรือว่าพร้อมมีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยเราก็ควรวัดผลคุณภาพในเชิงของผู้ติดตามด้วยนะครับอย่างที่2ก็คือระดับการมีส่วนร่วมในเชิงลึกอย่างเช่นคอมเมนต์ที่มีเนื้อหาคอมเมนต์ที่มีการอธิบายอะไรบางอย่างแชร์ข้อมูลอะไรบางอย่างหรือว่าการแชร์ด้วยความสมัครใจการนำคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปใช้จริงหรือไปสร้างUGC ของตัวเองไปบอกต่อคนอื่นอะไรเงี้ยครับตัวชี้วัดเหล่านี้มันเป็นระดับการมีส่วนร่วมที่เรียกว่ามันเป็นเชิงลึกแล้วก็มีคุณค่าอาจจะมากกว่าการมี engagement ที่เป็นการไลค์เฉยๆหรือว่าการแชร์ไปงั้นๆก็ได้เหมือนกันอย่างที่3ก็คือเรื่องของการเป็นที่รู้จักของแบรนด์การเป็นที่จดจำหรือความน่าเชื่อถือนะครับสามารถวัดได้จากอย่างเช่นการที่กลุ่มเป้าหมายหรือว่าลูกค้าจดจำสโลแกนเราได้หรือเปล่าสีสันของแบรนด์ CI ของแบรนด์หรือว่าแท็กไลน์อะไรบางอย่างของแบรนด์เนี่ยถ้าเกิดมีกลุ่มเป้าหมายจดจำได้อันนี้ก็ถือว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพในเชิงคุณภาพนะครับและนอกจากการวัดผลแบบปริมาณแล้วก็คุณภาพเนี่ยเราสามารถวัดแบบอื่นได้ไหมก็อาจจะบอกว่าสามารถวัดได้ครับมันก็จะมีอีกประมาณ2แบบที่เรามักจะเห็นกันอย่างแรกก็คือการวัดผลคอนเทนต์เพื่อสร้างลีดครับเขาจะใช้การวัดผลที่เน้นการสร้างลีดแทนที่จะแบบว่าเป็นการวัดในแบบที่บอกมานะอันเนี้ยแบบนี้ก็จะเหมาะกับแบรนด์ที่เขาเน้นการสร้างลีดนะครับอย่างเช่นจำนวนคนที่กรอกฟอร์มที่ลงทะเบียนหรือว่าค่า conversion rate ก็ได้ไอ้ค่า conversion rate เนี่ยมันก็จะเป็นการคิดโดยคำนวณจากลีดที่ได้รับแล้วก็หารด้วยจำนวนคนที่เห็นคอนเทนต์คูณด้วย100คล้ายๆกับ click to rate แต่อย่าสับสนกันนะค่า conversion rate มันสูงแปลว่าคอนเทนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพในการโน้มน้าวใจให้คนทำอะไรบางอย่างหรือก่อให้เกิด lead ได้ดีนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือค่า cost per lead ครับ CPL มันจะคิดจากค่าใช้จ่ายในการสร้างคอนเทนต์เนี่ยหารด้วยจำนวน lead ที่ได้รับเราก็จะได้รู้ว่าต้นทุนต่อ lead ประมาณเท่าไหร่หรือว่าการลงทุนในคอนเทนต์นั้นเนี่ยแล้วได้รับ lead กลับมามันคุ้มค่ากันไหมนั่นเองส่วนการวัดผลอีกอย่างหนึ่งที่ก็นิยมเหมือนกันจริงๆมันก็ต้องใช้ผสมผสานกันไปเนาะมันก็คือการวัดผลคอนเทนต์กับยอดขายนั่นเองการวัดผลก็คือเหมือนความว่าเอายอดขายของเราเนี่ยไปใช้เป็นตัวชี้วัดเลยว่าคอนเทนต์เนี่ยมีคุณภาพไหมตัวชี้วัดอย่างแรกก็คือ attribution model ครับจริงๆมันเป็นระบบหนึ่งแหละแต่ว่าขอเรียกว่ามันเป็นการติดตามว่าคอนเทนต์เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการปิดการขายอย่างไรอาจจะเป็นการสร้างการรับรู้ในจุดเริ่มต้นการให้ข้อมูลในระหว่างการตัดสินใจหรือว่าการกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อในท้ายที่สุดละกันมันจะช่วยวิเคราะห์แล้วก็ให้เราเห็นภาพว่าตรงจุดไหนที่สามารถทำให้เกิดการขายได้หรือว่าคอนเทนต์นั้นเนี่ยมันปิดการขายได้ไหม2ก็คือ revenue generate from content นะครับมันก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นรายได้ที่สามารถสร้างได้จากคอนเทนต์นั้นละกันถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับอย่างเช่นเราทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างแล้วเราไปใส่โค้ดส่วนลดไว้ตรงนั้นหรือว่าเราสื่อสารอะไรไปแล้วก็แบบมีโค้ดเฉพาะที่สามารถ track ได้ในเฉพาะคอนเทนต์นั้นๆนะครับเราก็จะรู้ได้ว่าทราฟฟิกที่เกิดขึ้นจากคอนเทนต์นั้นมีเท่าไหร่และยอดขายที่สามารถปิดได้ที่เกิดจากคอนเทนต์นั้นมีเท่าไหร่ก็ช่วยให้เราสามารถนำมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงการทำคอนเทนต์ต่อได้ครับอีกอันนึงก็คือการคิด ROI ครับมันก็คิดเหมือนการคิด ROI อื่นๆแหละแต่ว่าทีนี้เราก็จะนำรายได้ที่ได้มาลบด้วยต้นทุนก่อนเราก็จะได้กำไรสุทธิเนาะจากนั้นเราก็มาหารด้วยต้นทุนในการทำคอนเทนต์ของเราแล้วก็คูณด้วย100นะครับยิ่ง ROI สูงก็แปลว่ากำไรที่ได้จากการทำคอนเทนต์นั้นก็สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองสิ่งเหล่านี้มันก็จะมีการชี้วัดการวัดผลที่ดูอาจจะคล้ายคลึงกันหรือว่าผสมผสานกันบ้างแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า
เราตั้งเป้าหมายในการวัดผลไว้อย่างไรนั่นเองนะครับทีนี้หัวข้อต่อมาก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าหรือว่าการวัดผลคอนเทนต์ให้มันมีประสิทธิภาพจะต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกเลยก็คือต้องตั้ง KPI ให้มันชัดเจนก่อนที่เราจะเริ่มแคมเปญหรือเริ่มทำคอนเทนต์นะครับเพราะว่าการวัดผลที่ดีเนี่ยต้องกำหนด KPI ให้ชัดเจนแล้วก็ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจของแบรนด์เราได้ด้วยและที่สำคัญมันต้องวัดผลได้จริงด้วยนะครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อยอย่างเช่นเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากสร้างแบรนด์ awareness เพิ่มการรับรู้ของแบรนด์หรือว่าเพิ่ม reach 30% ภายในเวลา3เดือนเราต้องการสร้าง lead 50 account หรือ50 รายต่อเดือนจากคอนเทนต์ของเราหรือว่าเราสามารถเพิ่มยอดขาย 20% จากทราฟฟิกที่มาจากคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะครับสรุปก็คือตั้ง KPI ให้ชัดเจนวัดผลได้มีกรอบเวลาที่ชัดเจน2ก็คือพอเราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่เหมาะสมด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละประเภทคอนเทนต์แต่ละช่องทางเนี่ยมันก็มีตัววัดผลตัววิเคราะห์ที่มันแตกต่างกันนะครับอย่างเช่น Google Analytics เนาะแล้วก็ไว้ใช้วัดผลติดตามเว็บไซต์แล้วก็ทราฟฟิกต่างๆในเว็บไซต์นะครับหรือว่า Social Media Insight ที่มันแบบมีมาในแพลตฟอร์มอย่างเช่นของ Facebook ของ IG อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเครื่องมือที่เราใช้วิเคราะห์และติดตามอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับอย่างที่3ก็คือมีเป้าหมายแล้วมีเครื่องมือแล้วเราก็ต้องเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์อย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับเพราะว่าการวิเคราะห์ครั้งเดียวเนี่ยไม่พออยู่แล้วแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะในโลกของดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งอาจจะสามารถแบบว่าแบ่งการเก็บข้อมูลวิเคราะห์แบบเป็นรายเดือนรายสัปดาห์รายวันเพื่อให้เราสามารถจับเทรนแล้วก็ปรับกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสมเหมือนกันครับแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลไปเนาะผมก็มาขอแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลคอนเทนต์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วกันนะครับออกตัวก่อนว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นมืออาชีพในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแต่ว่าก็จะเคยผ่านหน้าผ่านตากับเครื่องมือเหล่านี้มาบ้างและคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้อันแรกก็คือ Google Analytics ครับGoogle Analytics เนี่ยมันเป็นเครื่องมือฟรีของ Google ที่ใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้งานผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ทราฟฟิกต่างๆแล้วก็ conversion ที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ลองไปใช้ดูนะสำหรับใครที่ทำเว็บไซต์อย่างที่2ก็คือ Social Media Insight ของแพลตฟอร์มต่างๆ Facebook Insight Instagram Insight หรือว่า TikTok Analytics อะไรพวกนี้ครับมันก็จะให้ข้อมูลเหล่านี้ของคอนเทนต์ที่มันเกิดขึ้นในแพลตฟอร์มเนี่ยได้อย่างครบถ้วนแล้วก็นำข้อมูลไปใช้วิเคราะห์ต่อได้ง่ายครับอย่างที่3อันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์ต้องใช้แล้วก็ส่วนมากมักจะเห็นในธุรกิจที่ใหญ่พอสมควรก็คือพวก Marketing Automation Tools ต่างๆนะครับพวกนี้เขาจะสร้างเป็นระบบที่มันสามารถติดตาม Lead Journey ของลูกค้าตั้งแต่เริ่มไปจนถึงจบการขายได้เลยทำให้มีข้อมูลครบถ้วนประหยัดเวลาในการไปดึงข้อมูลจากตรงนู้นตรงนี้มานะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีทุกที่ใช้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเคยเจอแล้วได้ลองใช้แล้วเนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะโดยสรุปเลยในวันนี้นะครับการวัดผลคอนเทนต์เนี่ยสำคัญอย่างมากและก็ต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับต้องผสมผสานหลายๆประเด็นหลายๆปัจจัยหลายๆตัวชี้วัดเข้าด้วยกันแล้วก็ปรับแต่งให้มันเหมาะกับเป้าหมายทางธุรกิจของเรานะครับและก็ที่สำคัญเมื่อได้ข้อมูลเมื่อวัดผลเมื่อวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนำข้อดีข้อเด่นจุดด้อยหรือจุดที่ควรปรับปรุงไปปรับใช้กับคอนเทนต์ของตัวเองเพื่อให้ตอบโจทย์และก็ตรงกับเป้าหมายของแบรนด์อย่างที่ต้องการนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันฝากติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ